สังเวคปริกิตตนะปาฐะแปลว่าคำกล่าวซึ่งเป็นเครื่องเรี่ยรายกระจายออกซึ่งความสลดสังเวชเป็นสิ่งที่ควรนำมาระลึกนึกถึงในวันนี้เป็นอย่างยิ่งคือว่าเราควรระลึกนึกกันโดยละเอียดละออทุกแง่ทุกมุมเพื่อให้เกิดความสลดสังเวชเนื่องกับสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงและพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ความสลดสังเวชอันใดที่มีอยู่ในโลกนี้คงจะไม่มีความสลดสังเวชอันใดที่ยิ่งไปกว่าความทุกข์หรือความที่สัตว์ทั้งหลายต้องทนทุกข์ทรมานอยู่และทั้งที่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สัตว์ทั้งหลายก็หาได้ยึดเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นหลักประพฤติปฏิบัติเพื่อถ่ายถอนซึ่งความทุกข์ได้ไม่เพราะมีความประมาทมัวเมาหลงไหลมากเกินไปนี่แหละคือข้อที่ควรสลดสังเวชเป็นอย่างยิ่งเนื่องในโอกาสเช่นวันนี้ถ้าท่านผู้ใดยังไม่มีจิตใจประกอบไปด้วยความสลดสังเวชแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับบุคคลผู้นั้นที่จะทำวิสาขบูชาหรือบำเพ็ญบุญกุศลในวันวิสาขบูชาถ้าท่านทั้งหลายอยากจะให้วันนี้เป็นวันวิสาขบูชาโดยแท้จริงแล้วจะต้องทำความไม่ประมาทจะต้องทำความสลดสังเวชในจิตในใจเต็มไปด้วยการระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าไม่ใช่คุยสนทนาพาทีสนุกสนานกันให้ฟุ้งไปหรือว่าจะเปิดบทเพลงขึ้นมาฟังหรือว่าจะทำสนุกสนานรื่นเริงอย่างอื่นนั่นเป็นความประมาทนั่นเป็นความหลงไหลมัวเมานั่นไม่ใช่ความสลดสังเวชอันควรแก่อนุสติในวันเช่นวันนี้ดังนั้นในวันเช่นวันนี้น่าจะมีการระลึกนึกถึงกันตั้งแต่ต้นวันคือตั้งแต่เวลาเริ่มวันระลึกนึกถึงความที่สัตว์โลกทั้งหลายทนทรมานอยู่ในกองทุกข์และมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ชนิดที่เขาถือเอาไม่ได้เพราะมีความประมาทนั่นเองแล้วมีความสลดสังเวชตลอดลงมาถึงตัวเราถ้าหากว่าอยู่ในสภาพเช่นนั้นกับเขาด้วยก็ควรจะสลดสังเวชหรือว่าถ้าเรายังได้รับประโยชน์จากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์น้อยเกินไปก็ควรจะสลดสังเวชหรือว่าเรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กันแต่เพียงปากว่าหรือว่าแต่เพียงพิธีรีตองดังนี้ก็ควรจะสลดสังเวชถ้าเป็นผู้มีสติปัญญาจริงมีความไม่ประมาทจริงก็ควรจะจัดวันเช่นวันนี้ให้น่าดูกว่านี้ให้มีประโยชน์มากกว่านี้ให้เป็นวันที่ช่วยให้ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้ากันได้จริงๆจึงจะเป็นการบูชาด้วยปฏิปัติบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นสมกับวันนี้เป็นวันวิสาขบูชาซึ่งแปลว่าเป็นการบูชาเนื่องในโอกาสแห่งวิสาขฤกษ์อันเป็นฤกษ์ที่ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเดี๋ยวนี้เรายังเห็นกันอยู่ว่าแม้กระทั่งในวันนี้เราก็เต็มไปด้วยความประมาทหลงละเลงไปตามเรื่องตามราวของชาวบ้านชาวเมืองตามธรรมดาจะนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้นึกมากไปกว่าวันอื่นจะสวดมนต์ภาวนาทำบุญให้ทานก็ไม่ได้มันนึกมากไปกว่าวันอื่นดังนั้นจึงไม่มีความหมาย
อะไรมากไปกว่าวันอื่นอย่างนี้ก็ควรจะสลดสังเวชด้วยเหมือนกันเมื่อมีความสลดสังเวชเพียงพอแล้วจิตใจก็เหมาะสมที่จะเข้าถึงธรรมะยิ่งขึ้นไปให้สมกับที่วันนี้เป็นวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานคือพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นดับความทุกข์ของโลกทำโลกนี้ให้สงบเย็นเป็นความดับ เมื่อความจริงมีอยู่ดังนี้เราทุกคนมองแล้วก็จะสลดสังเวชขึ้นมาได้จริงๆว่าเรายังมีความบกพร่องอยู่ว่าเรายังมีความประมาทหลงไหลอยู่ไปเห็นสิ่งที่ไม่มีสาระว่าเป็นสาระแล้วก็ละเลยสิ่งที่เป็นสาระอย่างยิ่งนั่นเสียถ้าอย่างไรในโอกาสต่อไปเราควรจะได้มีความสลดสังเวชที่แท้จริงมีความไม่ประมาทโดยสมควรแก่กรณีประพฤติธรรมะให้เป็นอย่างยิ่งให้เป็นพิเศษในวันเช่นวันนี้คือวันวิสาขบูชาโดยไม่ต้องมีใครว่ากล่าวชักชวนตักเตือนเราก็สมัครทำกันเองระเบียบวินัยที่ดีนั้นไม่ควรจะมีการว่ากล่าวตักเตือนหรือบังคับเพียงแต่บอกให้ทราบถึงสิ่งที่ควรกระทำแล้วทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตากระทำคอยระมัดระวังกระทำให้ถูกให้ตรงตามกาลสมัยจะเป็นวันวิสาขบูชาก็ตามมาฆบูชาก็ตามอาสาฬหบูชาก็ตามหรือวันอื่นใดก็ตามเราย่อมทำในใจถึงวันเหล่านั้นไว้เสมอเมื่อถึงข้าจริงก็ประพฤติปฏิบัติให้สมควรแก่กันและก่อนหน้านั้นวันหนึ่งก็ควรจะเตรียมตัวเตรียมเนื้อเตรียมใจเตรียมสถานที่เตรียมวัตถุสิ่งของให้พร้อมแม้ที่สุดแต่ว่าธูปเทียนวันนี้ก็ยังไม่ได้หามายังต้องเที่ยววิ่งหาที่นั่นที่นี่กว่าจะได้มาจุดมาบูชานี่ก็เพราะว่าไม่ได้เตรียมไว้ตั้งแต่วันนี้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันวิสาขบูชานั่นเองจึงได้ขาดตกบกพร่องแม้แต่ธูปแต่เทียนที่จะจุดขึ้นบูชานี้จะไม่เรียกว่าความประมาทอย่างไรเล่าถ้ามีความระลึกนึกถึงอยู่เสมอแล้วอาการชนิดนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นแม้แก่ภิกษุสามเณรซึ่งโดยมากก็ไม่ได้นึกถึงวิสาขบูชาหรือนึกถึงก็นึกแต่พอเป็นพิธีรีตองไม่ได้นึกถึงกิริยาอาการอันเป็นที่ตั้งของความสลดสังเวชโดยแท้จริงคือการประสูติตรัสรู้และการปรินิพพานของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นที่ยังเป็นหมันไม่มีประโยชน์อะไรแก่สัตว์โลกที่โง่เขลาและประมาทหลงไหลมัวเมาเหล่านั้น